하나님 아버지 감사합니다. พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ 이 시간에도 주의 성령이 인도하셔서 복음 전하고 복음 듣게 하여 주옵소서. ในเวลานี้เช่นเดียวกันขอพระวิญญาณบริสุทธิ์โปรดนำเราที่เราจะได้ยินเสียงของพระองค์และได้ยินถ้อยคำของพระองค์ 주의 성령으로 충만하게 역사하여 주옵소서. ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ได้เต็มล้นในชีวิตพวกเรา 예수 그리스도의 이름으로 기도합나이다. 아멘. เราในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน 지금도 창세기 3장은 계속되고 있어요. ในเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับการต่อเนื่องของพระคัมภีร์ที่3ยังต่อเนื่องอยู่ 지금도 사단은 계속 역사하고 있어요. และในเวลานี้เช่นเดียวกันซาตานยังทำงานของเรา 이걸 막을 수 있는 길은 창세기 3장 15절의 복음밖에 없어요. แล้วทางเดียวที่จะสามารถปิดกั้นสิ่งนี้ได้ก็คือผ่านทางพระเจ้าข้อที่15ครับ 이 복음은 완전하기 때문에 사단을 완전히 꺾어버릴 수 있어요. เพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นข่าวประเสริฐที่สมบูรณ์แบบจึงสามารถที่จะทำลายหน้าของซาตานอย่างสมบูรณ์ 지금도 창세기 6장은 계속되고 있어요. ในเวลานี้กระแสของพระคัมภีร์ที่6ก็ยังต่อเนื่องมาถึงเรา 온갖 타락으로 취약으로 가득한 세상이에요. เพราะว่าเป็นโลกที่เสื่อมทรามเป็นโลกที่ทรุดโทรมจนถึงเวลา 이걸 막을 수 있는 방주는 완전해요. สิ่งเดียวที่สามารถหยุดยั้งสิ่งนี้ได้นั่นก็คือเรือของโนอาห์ 이 재앙을 막는 길은 방주 속에 들어가야 돼요. การที่เราเองจะหยุดจากหายนะนี้คือการเข้าไปในเรือ 그러니까 창세기 3장의 문제를 꺾어버리고 이길 수 있는 것은 복음 속에 들어가야 되는 거예요. เช่นเดียวกันครับการที่เราจะชนะประตูพระคัมภีร์ที่3ได้เราจะต้องเข้าไปในข่าวเสร็จครับ 애굽에서 빠져나올 수 있는 길은 피 바른 집에 들어가면 돼요. เช่นเดียวกันกับตอนที่เขาถูกตกเป็นทาสที่อียิปต์เขาออกมาได้แล้วอย่างในทางเดียวคือเรื่องของแก่ 피 바른 집에는 죽음의 재앙이 들어올 수가 없어요. เพราะว่าบ้านที่ทานเรื่องของแก่ผู้หนีความตายได้ก้าวข้ามพวกเขามา 가장 안전한 곳이 피 바른 집안에 들어가면 되는 거예요. แล้วสิ่งเดียวนะครับผู้หนีความตายเข้าไปได้ก็คือบ้านที่ไม่ได้ทานเรื่องของแก่ที่วงกบอยู่ 로마의 속국에서 빠져나오는 길은 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이라는 고백이 로마에서 빠져나오는 길이에요. ทางที่จะให้พวกเขาตกเป็นมือขึ้นโลกความผิดเขาได้ครับแต่ว่าผ่านทางพระเยซูที่เป็นพระคริสต์ว่าจะรู้สึกว่าจะอยู่ทุกนั้นที่เป็นทางรอดจากสิ่งนั้น 그래서 우리가 복음 속에 들어가지 않으면 당연히 우리는 여기에 노예가 될 수밖에 없는 거예요. ถ้าหากว่าเราไม่ได้เข้าไปในพระคริสต์แล้วแน่นอนครับเรายังตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านี้อยู่ 노예가 다른 말로 하면 종이요, 종. เวลาที่เราบอกว่าทาสเนี่ยพูดอย่างนี้ก็คืออะไรครับคนรับใช้ 그 인생이 말이요. 마귀의 종로로 타고 죄의 종로로 타고 세상의 종로로 타고 사는 게 제일 불쌍한 거예요. เมื่อเราพูดถึงการดำเนินชีวิตของเรานะครับหลายครั้งที่เราเองดำเนินชีวิตตกเป็นทาสของซาตานเป็นทาสรับใช้ของโลกนี้เป็นทาสรับใช้ของชีวิตที่น่าสงสารกับ 그리스도 안에 들어가면 우리는 하나님의 집의 아들이에요. แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในพระคริสต์แล้วเราได้กลายเป็นลูกของพระเจ้าเข้าไปอยู่บ้านของพระเจ้า 그렇잖아요. 천지를 창조하신 아버지 하나님의 집의 자녀라니까. เราเองได้เป็นลูกของพระเจ้าผู้สร้างสิ่งสารพัดเข้าไปในบ้านของพระองค์ 종하고 자녀는 비교가 안 되는 거예요. เพราะว่าพ่อกับลูกเนี่ยไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เลย 히브리서 1장 2장에 보게 되면 이 사람들이 모르니까 천사를 숭배한다니까. คนเหล่านั้นนะครับที่ไม่รู้จักในสิ่งเหล่านี้เขาก็รับเขากราบไหว้อยู่ 천사도 하나님의 집의 종이에요. เช่นเดียวกันนะครับบ้านพระเจ้าต้องมีผู้คอยดูแลเท่านั้น 그 종들은 우리를 위해서 필요한 거예요. เพราะว่าคนที่คอยปฏิบัติพระเจ้านั้นนะครับจำเป็นสำหรับเรา 이게 우리의 정체성이에요. นั่นก็คืออันเป็นที่ของ 여러분이 흔들리면 안 돼요. ขออย่าให้มองไว้จริงๆนะครับ 그래서 우리는 이 고백 속에 하나님 우리에게 반석이라는
이 비밀을 주신 거예요. ดังนั้นแล้วการที่เราเข้าไปในความเคล็ดลับนี้นั่นก็คือการเข้าไปศิลา 이 반석이 뭐냐? 그리스도가 반석이에요. และศิลาคืออะไรครับก็คือพระคริสต์นั่นเอง 이 그리스도 안에 들어간 사람은 음부의 권세가 절대 이길 수 없어요. แล้วด้วยที่บนศิลานี้พลังอำนาจแห่งความตายจะมีชัยชนะเนี่ยเขาก็หาไม่ได้ครับ 아, 여러분이 반석이라니까. โอ้ท่านทั้งหลายนั่นคือศิลา 아무리 세상에 풍파가 일어나도 여러분들 절대 이길 수 없어요. เพราะว่าไม่ว่าสิ่งไหนที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ก็ไม่สามารถที่จะชนะท่านได้ครับ 그렇잖아요. 거기 우상과 종과 이 사단 귀신이 얼마나 많아. 그걸 이길 수 있고 그걸 꺾을 수 있는 것은 그리스도밖에 없어요. และเพียงแต่พระคริสต์เท่านั้นนะครับที่สามารถที่จะชนะอำนาจของซาตานแล้วก็ไถ่นะทั้งสิ้นได้ 그래서 성경 66권이 온통 그리스도를 얘기하는 거예요. ดังนั้นแล้วพระคัมภีร์66เล่มนั้นจะพูดเกี่ยวกับพระคริสต์ครับ 여러분 그리스도는 이거는 계속 들어도 이거는 막 너무 들을수록 너무 좋고 감사한 거예요. และพระคริสต์นี้ที่ท่านทั้งหลายเองท่านที่ได้ฟังแล้วชื่นชมยินดีท่านจะชื่นชมยินดีแล้วก็ 그리스도 이 듣기 싫은 거는 마귀밖에 없어요. คนเกลียดที่จะฟังพระคริสต์ก็มีอย่างเดียวครับก็คือมารครับ 그렇잖아요. 아, 자녀가 아버지 부르는데 얼마나 좋아요. โอ้เรานะครับมีพระพรมากขนาดไหนที่พระเจ้าเรียกเราเป็นลูก 근데 마귀는 싫다니까. นี่คือปัญหาที่ซาตานนั้นเกลียดชัง 그러면 이 말씀 속에는 자꾸 뭐 사건이든 인물이든 문제든 전부 뭐냐 그리스도 설명하는 거예요. เพราะฉะนั้นแล้วในทุกเหตุการณ์ในทุกเขาเรียกว่าตัวเอกในพระคัมภีร์ในทุกเรื่องราวนั้นพูดถึงพระคริสต์ครับ 무슨 얘기예요? 이 모든 것의 해답이 그리스도다 이 말이에요. พูดถึงเรื่องแบบไหนครับก็คือว่าในทุกอย่างนั้นคำตอบเดียวก็คือในพระคริสต์ครับ 그러니까 이 답을 모르면 맨날 문제 붙잡고 그냥 문제 붙잡고 무너지는 거예요. เพราะว่าเราไม่รู้จักคำตอบที่แท้จริงทุกๆวันเราจึงคิดแต่ปัญหาและเมื่อยิ่งปัญหาเราก็ล้มลง 아니, 세상 살면서 문제 없는 사람 어디 있어요? 다 문제 있지. เวลาที่เราดำเนินในโลกนี้มีที่ไหนบ้างครับของโลกที่มีปัญหา 여러분 개인이든 가정이든 교회든 여러분 지역 나라 문제 없는 데가 어디 있어요? 다 문제지. ในครอบครัวของท่านในคริสตจักรของท่านในเมืองของท่านในประเทศของท่านมีมุมไหนที่ไม่มีปัญหามีปัญหาหมดครับ 답 모르는 사람은 문제에 빠져가지고 맨날 문제 때문에 고민하고 걱정하죠. คนที่ไม่มีคำตอบพระเยซูคริสต์นั้นพวกเขาก็จะมองเห็นแต่ปัญหาเขาจะคิดแต่ปัญหาแล้วก็ล้มหลงที่ปัญหา 근데 여러분은 모든 문제 해답이 그리스도라니까. แต่ว่าสำหรับพวกเราและคำตอบของทุกปัญหานั้นคือพระคริสต์ 아니 그 답을 붙잡은 게 믿음이라는 거예요. การที่เรายึดคำตอบแบบนี้เราเรียกว่านั่นคือความเชื่อ 그 믿음은요. 그리스도 붙잡는 게 믿음이요. เวลาที่เรายึดไว้แบบนี้เราเรียกว่ายึดไว้ด้วยความเชื่อ 근데 참 이상해. 그리스도 가진 사람이 말이요. 문제 붙잡고 있는 게 불신앙 아니요? แต่น่าเสียดายครับหลายคนไปยึดแต่ปัญหาแล้วเกิดความไม่เชื่อเกิดขึ้นในชีวิตของเขา 여러분 어떻습니까? 문제 오면 맨날 문제 때문에 잠 못 자고 고민하고 답을 놓치니까 걱정 고민에 빠지잖아요. อ๋อแล้วท่านเป็นยังไงครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าปัญหาเข้ามาในชีวิตของท่านแล้วท่านเนี่ยกังวลกับปัญหาท่านเนี่ยไม่ได้มีคำตอบแล้วก็นอนกายและผักปัญหาหรือเปล่า 여러분들이 그리스도를 딱 붙잡는 순간은 문제가 축복이 되고 응답이 되는 거예요. เพราะเมื่อท่านรู้จักคำตอบนะครับปัญหานั้นจะเป็นช่องทางที่สู่เป็นช่อง 그런데 ทางที่ท่านจะเห็นคำตอบ 이 แน่นอน 믿음이 말에 우리 속에 들어가서 이게 우리 속에 들어갔는데 이게 우리 속에 뿌리가 내려들 거 아니에요. ไม่เพียงแต่เราเข้าไปในสิ่งนี้นะครับที่เป็นคำตอบของเราแต่ว่าเราเองยังอย่างรากในคำตอบนี้อยู่ 아니 창세기 3장 15절이면 끝나는 거예요. ในปฐมกาลบทที่ 3 ข้อที่ 15 นั้นบอกว่าสำเร็จแล้ว 근데 왜 이걸 자꾸 얘기하냐고. แต่ทำไมเราต้องพูดอยู่บ่อยๆครับ 이 창세기 3장 15절 가지고 계속 출애굽기에서 이게 마태복음에서 성경에서 계속 얘기하는 거 똑같은 거. เช่นเดียวกันกับที่พระคัมภีร์ได้พูดอยู่เรื่อยๆก็คือเรื่องปฐมกาลบทที่ 3 ข้อที่ 15 วันของมัทธิวบทที่ 16 ข้อ 10 그 여러분 가진 그 복음이 맞다는 것이 여러분 속에 들어가서 완전 뿌리 내려야 돼요.
และถ้าหากว่าท่านได้มีข่าวประเสริฐอย่างแท้จริงแล้วและท่านยึดไว้แน่นอนมันจะยังลากอวยชีวิตท่าน 그래서 우리는 그리스도 믿음 이 정도가 아니라 오직이라는 게 나와야 되는 거예요. ไม่เพียงเท่านั้นนะครับว่าเรามีพระคริสต์เรามีอย่างแรกในพระคริสต์เราจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเท่านั้นเกิดขึ้นครับ 그래서 오직 여호와, 오직 예수, 오직 성령, 오직 믿음 그러는 거예요. เราจึงพูดว่าพระเยโฮวาห์เท่านั้นพระเยซูคริสต์เท่านั้นความเชื่อเท่านั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นถ้อยคำพระองค์เท่านั้น 그 오직했다는 말은 이제 결론 났다 그 말이에요. เวลาที่เราบอกว่าเท่านั้นเกิดขึ้นมันหมายความว่าอะไรครับบทสรุปเกิดขึ้นในชีวิตของเรา 문제 해결하는 길은 다른 길 없다. 이것밖에 없다라고 결론 내는 거예요. บทสรุปแบบไหนครับที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราก็คือไม่มีทางอื่นเลยที่สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตของฉันได้มีเพียงทางนี้เท่านั้นครับ 그래서 사도행전 4장 12절에도 천하 인간의 구원을 줄 만한 다른 이름 없어 이 말이요. เช่นเดียวกันกับในพระธรรมกิจการบทที่4ข้อที่12บอกว่าในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย 갈라서 1장 6절에 보니까 다른 복음은 없다 그랬어요. เหมือนในพระธรรมกาลาเทียบทที่1ข้อที่6ก็คือไม่มีข่าวประเสริฐอื่นอีก 우리가 너에게 전해준 복음 외에 다른 복음 전하면 저주받는다 그랬어요. ถ้าข้าพเจ้ามีได้ให้ข่าวประเสริฐอื่นนอกจากข่าวประเสริฐเรื่องของพระคริสต์นี้ขอภัยพิบัติได้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า 천사도 다른 복음 받으면 다른 복음 전하면 저주받는다 그랬다니까. เช่นเดียวกันกับทูตสวรรค์และทูตสวรรค์นั้นได้ประกาศข่าวประเสริฐอื่นทูตสวรรค์องค์นั้นก็รับหายนะกัน 여러분 교회가 오직 복음, 여러분이 오직 복음, 항상 오직 복음 돼야 돼. คริสตจักรของเราตัวท่านเองขอให้เป็นข่าวประเสริฐเท่านั้น 그래서 그 방법은 뭐냐? 반복밖에 없는 거예요. แล้ววิธีการที่เราจะอย่างแรกก็มีทางเดียวครับคือการทำซ้ำ 빌립보 3장 1절에 반복이 여러분들에게 안전한 거예요. ๆเหมือนในพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อที่1ค่ะเป็นการทำซ้ำ 반복하는 나는 편안해. ๆเพราะว่าอะไรครับการทำซ้ำๆเราที่จะเปลี่ยนแปลง 나한테는 너무 쉬우니까. เพราะว่าอะไรครับสำหรับเราแล้วเราต้อง 난 쉬운 것만 계속 말하면 되지. สำหรับผมนั่นเป็นสิ่งที่ง่ายเพราะมันเป็นสิ่งที่ง่ายที่ผมก็ทำอยู่เรื่อยๆครับ 근데 여러분이 들어가지고 여러분들 쉬우면 여러분들 그게 안전한 거예요. โอ้เช่นเดียวกันครับเวลาที่ท่านเองเข้าไปในคำตอบนี้แล้วท่านเห็นว่าเป็นสิ่งที่ง่ายท่านก็จะทำได้ 자, 그런데 중요한 거예요. 이 반복되고 있는 그리스도를 내가 진짜 믿을 수 있는가? สิ่งสำคัญก็คืออะไรครับเมื่อเราทำซ้ำๆแล้วเราสามารถที่จะมีความเชื่อในองค์พระคริสต์นี้ได้อยู่หรือไม่ 아니 이게 진짜 믿어지는가 이 말이요. พูดง่ายๆครับเป็นคำถามที่บอกว่าเรามีความเชื่อในพระคริสต์จริงๆหรือไม่ 일단 이 복음 믿어지는 게 쉽지 않아. ในเวลานี้นะครับการที่เชื่อพระคริสต์เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย 이거는 세상 지식하고는 전혀 다르기 때문에 이게 믿어지는 게 쉽지 않아요. เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเวลานี้โลกไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจต่างๆที่จะทำให้เราไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่ได้ง่าย 그렇잖아요. 육신이 어떻게 영하고 맞아요? 이거 안 맞아 육신하고 영은. ๆพูดง่ายๆครับเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณแต่เราเห็นเฉพาะฝ่ายกายภาพ 그러니까 육신은 초월해서 영을 믿어야 되는 거예요. ออกนะครับร่างกายเราเป็นสิ่งที่ดีก็จริงแต่ว่าสิ่งที่นิรันดร์การหรือเป็นความจริงคือฝ่ายจิตวิญญาณ 예? 아까 말한 것처럼 처녀가 잉태에 아들 낳는다는 건 믿어져요? เหมือนกับที่ผมพูดไปเมื่อก่อนนะครับก็คือว่าคุณเชื่อเลยว่าหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดผู้ชาย 아니 결혼 안 한 처녀가 어떻게 자식을 낳느냐고 믿어지냐고요. คือเวลาที่เราดูฝ่ายกายภาพนะครับผู้หญิงพรหมจารีจะมีลูกได้อย่างไรจะคลอดได้ 그래서 성경은 성령으로 잉태됐다는 거예요. ดังนั้นพระคัมภีร์จึงอุดช่องโหว่ด้วยกันบอกว่าโดยฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณครับ 아니 하나님 말씀이 그렇다면 믿어야지. ขอให้เราเชื่อในถ้อยคำพระเจ้า 아니 예수님은 죄가 없다고? 그게 믿어져야지. สิ่งที่พระเจ้าจะพอพระทัยนี่ก็คืออะไรครับการที่เราเชื่อในพระองค์ 그러니까 유대인들은 안 믿어지니까 저거 죄인이라고 죄인 중에 괴수라고 말하는 거예요. เพราะว่าคนยิวนั้นเขาเกิดความไม่เชื่อพระเจ้าจึงบอกว่าความไม่เชื่อนี่คือความบาป 예수님은 죄가 없어요. พระเยซูคริสต์นั้นปราศจากบาปครับ
이게 믿어져야 돼요. เราจะเป็นที่ต้องเชื่อในสิ่งนี้ 그래서 예수님 십자가에 죽은 것이 믿어져야 되는 거예요. ไม่เพียงเท่านั้นนะครับเราต้องเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ได้วายพระชนม์บนไม้กางเขน 그는 죄가 없으신데 죄 때문에 죽었다. 누구 죄 때문에? 내 죄 때문에 죽은 거예요. พระองค์ทรงปราศจากบาปนะแต่พระองค์ตายเพื่อความบาปเพราะความบาปก็บาปใครครับเรา 아마 오늘 이 시간 이 말씀 듣고 여러분이 물론 알겠지만 이게 충격돼야 돼요. ผมไม่รู้นะครับว่าท่านจะเป็นยังไงบางคนอาจจะได้ฟังถ้อยคำนี้หรือว่าอาจจะเป็นถ้อยคำที่ทำให้ท่านรู้สึกแตกประหลาดใจก็เป็นได้ 아니 내 인생의 모든 죄가 십자가에서 완전히 해결됐다니까. เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าความผิดบาปทั้งหมดนั้นถูกแก้ไขสั่งสมบูรณ์แบบที่กางเขน 아니 요한복음 19장 3절에 예수님이 다 이뤘다. 다 끝냈다니까요. และก็ทำยอห์นบทที่19 ข้อ 30พระเยซูคริสต์ตรัสว่าทุกอย่างสำเร็จแล้ว 여러분 과거 문제가 끝난 거요. หมายความว่าปัญหาในอดีตของท่านนั้นถูกแก้ไขสำเร็จแล้ว 근데 여전히 말이야 우리는 이 과거 상처가 우리에게 없어지질 않아 이게. แต่ว่าหลายครั้งที่เมื่อเราไม่ได้เชื่อในสิ่งนี้ทำให้รอยแผลเป็นในอดีตยังรบกวนเราอยู่ในเวลา 금방 옛날 얘기, 금방 어제 상처받은 얘기 그게 우리에게 너무 많아. เราพูดแต่สิ่งที่เราได้ถูกกระทำตั้งแต่อดีตเป็นความเจ็บปวดในอดีตแต่ 그것 때문에 예수님 죽으셨어요. ไปเชื่อเถอะว่าพระเยซูคริสต์วายพระชนม์ให้เพื่อเราเรียบร้อยแล้ว 상처 얘기할 필요 없어요. 이제 끝난 거요. ทำไมครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงอดีตอีกแล้ว 또 มัน 우리 จบแล้วในพระเยซูคริสต์ 현실 눈에 보이는 문제 또 속아버려. โอ้แน่นอนครับในปัจจุบันนี้ปัญหาก็จะเกิดขึ้น 현실적으로 내가 문제 있지. 맞아요. แน่นอนครับในเวลานี้ปัจจุบันเรามีปัญหาแน่นอน 불신 세상은 그게 맞는 거요. เพราะว่าอะไรครับถูกต้องแล้วเพราะเราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยปัญหา 불신자에게 문제는 문제 아니라고 말해봐요. 그 사람들이 이해 못한다니까. เวลาที่เราพูดกับผู้ไม่เชื่อว่าปัญหาไม่ใช่ปัญหาเขาไม่เข้าใจคำพูดนี้แหละครับ 문제는 문제지. 그건 맞는 얘기죠. เขาก็คงจะบอกว่าปัญหาก็คือปัญหาสิจะพูดหมายว่าอย่างอื่นได้ยังไง 그런데 지금 가지고 있는 문제도 십자가에서 다 끝내버린 거예요. แต่ว่าสำหรับเราแล้วแม้ว่าเราจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแต่สำหรับเรานั้นคือสำเร็จแล้วที่กางเขน 여러분 뭐가 그렇게 걱정하고 걱정이 되고 불안합니까? อะไรที่เราทำให้เราไม่มั่นใจและวิตกกังวลใจครับ 그 내일 살 것도 보장된 게 아닌데 말이요. 내일 걱정 많이 하잖아요. บางทีนะครับเราแค่ยังกังวลถึงว่านี้จะไปยังไงจะอยู่ชีวิตยังไงนั่นคือความกังวลของเรา 여러분 내일 살 거 확실해요? ผมท่านทั้งหลายได้มั่นใจในชีวิตของเราไหมครับ 몰라요. 방금 죽을지. 어? 내일 เรา 죽을지 ไม่สามารถ 몰라요. ที่จะยืนยันได้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะเป็นยังไงเป็นแบบไหน 근데 우리는 걱정은 끌어다가 걱정한다니까. แต่ว่าอะไรครับสิ่งเหล่านั้นกลับนำเราสู่ความกังวลใจและความทุกข์ใจ 그런데 예수님 죽으실 때는 내 미래 것도 끝내버렸어요. เพราะการที่พระองค์ทรงวายพระชนม์นั้นพระองค์ก็วายพระชนม์เพื่อจะแก้ไขปัญหาอนาคตของเรา 그러니까 ด้วย 우리가 그리스도 안에 들어가면 평안이 올 수밖에 없는 거예요. เพราะถ้าเกิดเราเข้าไปในพระคริสต์จริงๆแล้วสิ่งไหนจะเกิดขึ้นกับเราเป็นสันติสุข 아니 어떻게 이 세상에서 내가 평안을 누리고 살 수 있느냐고요. โอ้พระองค์เจ้าข้าและลูกจะสามารถมีชีวิตที่มีสันติสุขท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยปัญหานี้ได้อย่างไร 이 평안은요 세상에 주는 평안이 아니고 이건 하나님 주신 평안이요. เพราะว่าสันติสุขนี้ไม่ได้เป็นสันติสุขที่โลกให้แต่เป็นสันติสุขที่พระองค์ประทานให้แก่เรา 이 평안은요 능력이요. สันติสุขนี้ก็คือฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครับ 평안할 수 없는 자리에서 내가 평안이 왔다. 이게 능력이요. เพราะว่าอะไรครับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่จะทำให้เราเกิดสันติสุขในท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยปัญหา 진짜 기뻐요? ผมท่านทั้งหลายมีความสุขอย่างแท้จริงไหมครับยินดีอย่างแท้จริงไหมครับ 주 안에 있으면 기뻐요. สิ่งที่ผมกำลังพูดคือชื่นชมยินดีในพระเจ้าของเรา 바울은 감옥 안에서 기뻤어요. เปาโลนั้นเขาชื่นชมยินดีแม้เขาติดคุกกัน 감옥 아닙니까? 주 아닙니까?
มันเป็นเรื่องของคุกหรือเป็นเรื่องของพระเจ้าที่อยู่กับเขาครับ 바울은 감옥에 갇힌 것 같지만 주 안에 있었어요. แน่นอนร่างกายของเขาติดคุกแต่ว่าหัวใจของเขายังมีพระเจ้าเขาช่วยรอดเขาครับ 그러니까 그 감옥을 초월한 기쁨이요. ดังนั้นแล้วในที่คุกนั้นเต็มไปด้วยความยินดีในจิตใจของเขา 여러분 진짜 다 감사해요? ท่านทั้งหลายได้ขอบพระคุณอย่างแท้จริงไหมครับ 그래도 안 했으면 감사해요. โอ้ขอให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี 왜냐? 그리도 안에서는 모든 문제 해결됐기 때문에 감사한 거예요. เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในองค์พระเยซูคริสต์นั้นปัญหาทุกอย่างถูกแก้ไขแล้วนี่คือสิ่งที่เราต้องยินดีและขอบคุณครับ 이게 맞다는 게 뭐냐? 예수 그리스도의 부활이요. แล้วสิ่งไหนครับที่จะทำให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราคือการฟื้นคืนพระชนขององค์พระเยซูคริสต์ครับ 이거는 예수가 그리스도라는 그 증거가 부활이에요. สิ่งที่จะเป็นพยานหลักฐานว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ก็คือการฟื้นคืนพระชนครับ 아니, 부활하신 주님이 지금 우리 같이 계시잖아요. ในเวลานี้พระองค์ผู้ทรงฟื้นคืนพระชนอยู่กับเรา 그런데 모든 문제 끝냈다고 지금 살아 계시잖아요. ในเวลานี้พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ที่แก้ไขปัญหาในชีวิตของเรา 아니 모든 문제 해결하신 그분이 사망 권세, 죄 권세 모든 것에 이기고 지금 우리와 함께 있잖아요. พระองค์ผู้ทรงสถิตอยู่กับเรานั้นพระองค์ผู้ทรงฟื้นคืนพระชนทำลายอำนาจของบาปซาตานและการแยกขาด 이 정도면 우리가 증거가 확실하던데. แค่สิ่งเหล่านี้ก็สามารถเป็นพยานหลักฐานที่เราจะมั่นใจในพระองค์ได้ 근데 이 부활을 믿는다는 것이 참 쉽지 않아요, 이게. แต่ว่านะครับการที่จะเชื่อว่าพระองค์ฟื้นคืนพระชนนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย 그러니까 제자들도 믿지 못하니까 도망가 버렸어. 부활할 때. ดูง่ายๆครับตอนที่พระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนนะครับแม้กระทั่งสาวกก็ยังไม่เชื่อก็กลับไปที่บ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขา 예수님 배반하고 도망갔다니까요. เพราะว่าเขาได้ปฏิเสธพระเยซูคริสต์แล้วก็วิ่งหนีไป 왜냐? 부활을 믿지 못했으니까. เพราะว่าอะไรครับเพราะเขาไม่สามารถเชื่อว่าพระองค์จะทรงฟื้นคืนพระชน 아니 저분 죽으면 끝이요. 이제 저분 죽었으니까 그 다음에 우리 차례니까 우리 빨리 도망가야 돼. พูดง่ายๆครับก็คือว่าโอ้ไปแล้วพระอาจารย์เราตายแล้วเราก็ทำอะไรได้ล่ะหนีสิคราวนี้ 안 그래요. 예수님 죽인 다음에 누구 차려갔어요? 제자들이지. พอพระเยซูคริสต์ตายแล้วคนที่เขาจะตามคนต่อไปคืออะไรครับ 그러니까 눈에 안 보이는 대로 빨리 도망가 버려야 돼요. เพื่อที่จะไม่เห็นนะครับก็ต้องรีบในเวลา 아니 은혜 받은 제자들이요. 불신앙의 자리로 가는 거예요. 그게 뭐냐? 엠마로 가는 제자들. แม้กระทั่งเหล่าสาวกนะครับแม้ได้รับพระคุณของพระเจ้าผู้เชื่อที่รับพระคุณของพระเจ้าก็ยังกลับไปยังที่เดิมของตัวเอง 누가 밀상에 보게 되면 엠마로 내려가는 두 제자가 있잖아요. โอ้เหมือนที่อาจารย์พูดนะครับเอ็มมารูครับที่นี่ 예수님 죽으신 것 때문에 근심하면서 내려갔다니까. เพราะว่าการไว้พระเจ้าขององค์พระเยซูคริสต์ทำให้เขาหวั่นไหวอย่างที่สุด 확실히 부활 안 될 거니까. เพราะเขาไม่มั่นใจในการที่พระองค์จะฟื้นคืนพระชน 아니 심지어 베드로도요. 고기 잡으러 갔다니까. โอ้เหมือนกับเปโตรครับเขากลับไปจับปลาเหมือนเดิม 근데 혼자만 가지. 고기 잡으러 간다니까 나도 갈게 하면서 다 따라가 버렸어. โอ้เขาไปคนเดียวนะครับในวันนั้น 이거 보세요. 마태복음 베드로가 마태복음 16장 16절 예수는 그리스도시고 주는 그리스도시고 살아계신 하나님 아들로 고백했잖아요. พี่น้องดูดีนะครับเปโตรสารภาพในพระธรรมมัทธิวบทที่16ข้อที่16ว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ 그 뒤에 16장 21절을 가면 예수님이 고백한 베드로 앞에서 내가 앞으로 고난받고 죽은 다음에 3일 만에 부활할 거예요. 이 얘기까지 했다니까. ประมาณ16ถึง21นะครับพระเยซูคริสต์ได้พูดกับเปโตรว่าวันหนึ่งเราจะต้องตายและวันที่3จะฟื้นขึ้นจากความตาย 그 얘기가 귀에 안 들어간 거예요. แต่เขาพูดนี้เขาลืมครับ 아니 예수님 말씀은 귀에 담아서 들어가야지. จริงๆแล้วเขาพูดกับพระเยซูคริสต์ก็จะต้องจดจำและเชื่อ 왜 그러냐? 믿을 수가 없는 거예요. 부활이라는 말을. ทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับเพราะว่าอะไรครับ
บางทีมันเป็นคำพูดที่เชื่อไม่ได้ครับ 심지어 ไม่น่าเชื่อที่จะต้องฟื้นคืนพระชนม์ 심지어 마리아는요 시체에다가 기름 부으려고 무덤 찾아갔잖아요. ผมไม่เว้นแม้กระทั่งนางมารีนะครับก็ยังเตรียมน้ำหอมเพื่อที่จะไปฉลองพระสงฆ์ 누가복음 24장 1절에 보니까 기름 부으려고 기름 그 향유 부으려고 무덤에 찾아갔다니까. เมื่อดูในพระธรรมลูกาบทที่24ถึง21นะครับเพื่อที่เตรียมน้ำหอมเพื่อที่จะไปฉลองพระสงฆ์พระเยซู 이게 바로 제자들도 믿지 않는데 제자들도 พี่น้องครับสิ่งที่ผมพูดนะครับนี่คือแม้กระทั่งสาวกนะครับก็ยังยากที่จะเชื่อว่าพระองค์จะฟื้นคืนพระชนม์ 아니 3년 동안 따라다녔잖아요. เขาตามพระเยซูคริสต์ตลอด3 ปีครับ 아니 그만큼 보고 들었으면 믿을 만한데 앞만 보고 들어도 안 믿어지는 거예요 이게. จริงๆแล้วต้องการจะใช้ชีวิตด้วยการเห็นแทนที่จะเชื่อแต่ขณะใช้ชีวิตด้วยการทั้งเห็นแต่ก็ยังขาดความเชื่อ 여러분 잘 아는 대로 도마는요 예수님 부활하는 그 자리에 다른 제자 있었는데 도마 없었잖아요. ถ้าเกิดว่าพระเยซูคริสต์นั้นจะต้องฟื้นคืนพระชนม์แต่เราไม่มีสาวกอื่นครับ 그 도마가 나타나니까 제자들이 야 우리 부활하신 주님 봤거든 얘기했거든요. ครับขอโทษนะครับเมื่อเขาเชื่อว่าพระเยซูคริสต์จะฟื้นคืนพระชนม์จะไม่มีข่าวคนไหนที่ไม่ผิดครับ 그러니까 이게 다른 제자들이 말하는 게 의심되는 거야. 이게 진짜 ดังนั้นแล้วนะครับท่านทั้งหลายนะครับขอเป็นสาวกของพระองค์ไม่ใช่สาวกอื่น 그 시공간을 초월하신 예수님이 나타나셔서 도마에게 야 옆구리 만져보고 손 만져봐. เหมือนที่พระองค์ปรากฏกับโทมัสนะครับที่อยู่ในสถานที่ในการตามถ้าท่านไม่เชื่อลองเอามาอยู่สู่ข้างอยู่ 그 못자국 창자국 딱 만져보고는 아 주는 진짜 하나님의 아들이십니다. สุดท้ายนะครับเขาก็ได้บทสรุปของเขาว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่แท้ 예수님 하신 말씀이잖아요. 야 보아야 믿느냐? 안 보고 믿는 게 진짜 믿음이다. พระเยซูคริสต์จึงบอกว่านะเพราะท่านเห็นหรอกท่านถึงเชื่อแต่ถ้าท่านเชื่อแต่ท่านไม่เห็นนั่นคือความเชื่อที่แท้จริง 하나님 말씀은 그냥 믿으면 돼요. ดังนั้นแล้วขอให้เราเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้า 왜 믿음이 안 됩니까? 왜? ทำไมเราถึงเชื่อไม่ได้ครับหมายความว่าเราถึงไม่เกิดความเชื่อ 아 어떻게 사람이 부활할 수 있습니까? เพราะความคิดเขาบอกว่ามนุษย์จะสามารถฟื้นคืนพระชนม์ได้ไหม 그래서 사두개인들은 부활을 믿지 않는 거예요. นั่นเป็นเหตุที่เรามองความเรื่องนั้นทำให้ไม่สามารถเชื่อในเรื่องนี้ได้ 왜냐? 사람이니까 사람은 절대 죽으면 끝이지 다시 살아난다는 말은 그건 이해가 안 되고 믿어지도 않는 거예요. เพราะว่าอะไรครับเพราะเป็นมนุษย์ไงครับมนุษย์จะต้องตายไม่มีมนุษย์ไหนที่ตายแล้วจะฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ เมื่อมองแบบนั้นจึงไม่เข้าใจเรื่องของการฟื้นคืนพระชนม์ 자, 예수님 십자가에서 완전 죽으셨습니다. พระเยซูนั้นได้ตายจริงๆที่ไม้กางเขน 여러분 요한복음 19장 33절 34절에 보게 되면 예수님 죽은 거 군인이 봤다니까요. เมื่อเราดูนะครับในพระธรรมยอห์น19:33-34การตายของพระเยซูคริสต์ถูกรับรองโดยทหาร 이미 죽었는데 다시 한번 한 군인이 와서 옆구리를 창으로 찔렀다니까. เพราะว่าอะไรครับพระองค์ได้วางให้มันก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแต่ก่อนที่จะเอาพระสุลงเขาได้เอาของแทงที่สี่ข้างเพื่อชี้ว่าพระองค์ตายจริง 그래서 성경의 표현은 피도 나오고 물까지 나오고 완전히 죽으셨어요. ดังนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่ามีทั้งเลือดและน้ำที่ไหลออกมานะครับนั่นเพราะว่าพระองค์ทรงวายประชดอย่างแท้จริง 아니 확실히 죽었는데 어떻게 부활되느냐 이 말이죠. เพราะว่าอะไรครับถูกยืนยันแล้วว่าตายจริงๆจะฟื้นได้ยังไง 이 말은 이 사람들이 뭐요? 이걸 이해 못하는 거예요. ดังนั้นแล้วการที่บอกว่าฟื้นคืนพระชนม์นั้นมนุษย์อย่างเราจึงยากจะเข้าใจ 그분이 하나님의 그리스도라는 말을 이걸 이해 못한 거예요. ทำให้ไม่เข้าใจว่าพระองค์ทรงเป็นคริสต์หรือเป็นพระเจ้า 그러니까 수준이 사람 수준이라. เพราะว่าเขามองในระดับหรือมาตรฐานของมนุษย์ 하나님은요 살리기도 하고 죽이기도 하시는 분이요. พระเยซูนะครับเป็นพระเจ้าทรงดำรงอยู่ฟื้นจากความตาย 아니 예수가 하나님의 그리스도시라니까. เพราะว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าครับ 그러니까 이런 게 이해가 안 되는 거예요.
แต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ได้ 그러니까 보이는 거 사람만 보는 거지 하나님 그리스도가 안 보이는 거예요. เพราะเขาเห็นแค่พระเยซูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ได้เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ 그럼 생각해 보세요. 세상에 어떤 과학이나 지식이나 이런 철학이나 이런 것들이 어떻게 이게 이해될 수 있겠어요? ลองให้พวกเราดูดีๆนะครับว่าหลักวิทยาศาสตร์ปรัชญาหลักความรู้ของโลกนี้จะสามารถอธิบายให้เข้าใจได้อย่างไร 그렇잖아. 이 영적인 사실을 어떻게 세상 과학이, 세상 이 육신 지식이 어떻게 이해할 수 있겠어요? เพราะว่าความจริงในฝ่ายวิญญาณนั้นจะสามารถใช้วิทยาศาสตร์โลกใช้ความรู้แบบโลกนี้เพื่อเกิดความเข้าใจได้อย่างไรครับ 그래서 이 사람들이 말하기를 이거는 비과학적이라는 말이요. ดังนั้นคนเหล่านั้นจะบอกว่านี่ไม่ใช่หลักวิทยาศาสตร์เชื่อถือไม่ได้ 그러나 이거는 비과학이 아니라 초과학이에요. แต่ว่านะครับมันไม่ใช่แค่นักวิทยาศาสตร์มันมากกว่าครับ 아니 영적인 게 없으면 그건 비과학적이지. ถ้าเกิดว่าไม่มีฝ่ายจิตวิญญาณและไม่มีวิทยาศาสตร์ 그러나 분명한 영이 있기 때문에 이거는 초과학이에요. เพราะว่าอะไรครับว่าเรามีจิตวิญญาณดังนั้นร่างกายจึงดำเนินอยู่ได้ 그러니까 예수님의 부활은 초과학이요, 초과학. ดังนั้นการที่บอกว่าพระเยซูคริสต์นั้นจะต้องฟื้นคืนพระชนม์หรือของจะฟื้นคืนพระชนม์นั้นเป็นเรื่องเกินกว่าวิทยาศาสตร์ 예수님은 진짜 사실대로 부활하셨어요. แต่พระเยซูคริสต์นั้นได้ฟื้นคืนพระชนม์อย่างแท้จริง 성경 고린도 15장 3절 5절 보니까 성경대로 죽으시고 성경대로 살아나셨느니라. เมื่อเราดูในพระธรรมโครินธ์บทที่15นะครับข้อที่3 ถึง 5บอกว่าพระองค์ทรงวางชนและฟื้นคืนพระชนม์ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ 왜 살아나셨습니까? ทำไมพระองค์ถึงยังทรงพระชนม์อยู่ครับ 그는 하나님이시기 때문에. เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า 하나님이니까 살아날 수 있는 거죠. เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ครับ 육신의 모양을 입었을 뿐이지 그는 하나님이시라니까요. แม้ว่าพระองค์จะสู่สภาพของมนุษย์ร่างกายภายนอกแบบมนุษย์แต่จริงๆแล้วพระองค์เป็นพระเจ้า 요한복음 14장 9절에 빌립이 그랬잖아. 나 하나님 좀 보여달라고. เหมือนในพระธรรมยอห์นบทที่14 ข้อ 9นะครับบอกว่าท่านเห็นเราเก่งพระเจ้า 예수님 말씀 뭐예요? 나를 본 자는 아버지를 본 거라고. เหมือนที่พระเยซูคริสต์ตรัสว่าอย่างไรครับถ้าท่านเห็นเราท่านเคยเห็นพระเจ้าและพระบิดาเลย 예수님은 하나님이시기 때문에 부활할 수 있는 거예요. พระเยซูคริสต์ได้ฟื้นคืนพระชนม์นั้นเนื่องจากว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าครับ 그러면 그 하나님이 왜 살아나셨느냐? 고린도서 15장 45절 50절에 보니까 우리를 살리기 위해서 살아나신 거예요. ทำไมพระเยซูคริสต์จะเป็นต้องฟื้นคืนพระชนม์ครับเมื่อเราดูเหตุผลใน1 โครินธ์บทที่15 ข้อ 45 ถึง 50ก็เพื่อที่จะช่วยกู้เราครับ 그는 살리는 영이에요. นั่นก็คือพระวิญญาณที่ช่วยให้เรารอดครับ 그래서 부활하신 그분이 시공간을 초월하여 영으로 들어오면 살아나는 거예요. พระเจ้าองค์นี้พระองค์ได้เสด็จมาและโดยอำนาจที่เหนือการสถานที่และเวลานั้นพระองค์ทรงช่วยกู้จิตวิญญาณของเราให้ได้รับความรอดครับ 그래서 우리가 그리스도로 말미암아 부활되는 첫 열매가 그리스도예요. แต่พระองค์เป็นขึ้นจากความตายนั้นพระองค์ทรงเป็นผลของการฟื้นคืนจากความตาย 부활의 첫 열매 되시는 그리스도예요. และคริสต์คือผลแรกของคนที่ฟื้นขึ้นจากความตาย 첫 열매가 있다는 말은 다음에 또 열매가 있다는 얘기 아니겠어요? การที่บอกว่าเป็นผลแรกนั่นหมายความว่านะครับจะมีผลที่2 3 4 5ตามมาครับ 아니 하나님의 영이 들어가니까 살아났다니까. เพราะว่าอะไรเราถึงได้รับความรอดเพราะพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาในเรา 우리가 허물과 죄로 죽었던 사람인데 부활하신 그 영이 우리 안에 들어가는 순간 살아나 버렸어요. เรานะครับเป็นมนุษย์ที่ดำเนินชีวิตเป็นคนที่ตายในฝ่ายวิญญาณแต่เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราเราจึงได้รับความรอดจากพระองค์ครับ 그래서 우린 죽은 자가 아니고 산 자예요. ตอนนี้เราไม่ใช่คนที่ตายนะครับแต่เราเป็นคนที่มีชี 우리 วิต 얼만큼 삽니까 우리가? โอ้แล้วเราเองดำเนินชีวิตดีมากนะครับ
육신은 시간표이지만 우리는 영은 영원히 사는 거예요. เราดำเนินชีวิตแบบขนาดตามขนาดไหนคือมีเวลาของฝ่ายเรียนแต่เราดำเนินชีวิตจิตวิญญาณที่หลังครับ 내 안의 영이 영원한 영이니까요. เพราะว่าพระวิญญาณที่อยู่ในเรานั้นเป็นพระวิญญาณที่เป็นนิรันดร์ 그렇죠. 흙은 흙으로 들어가지만 내 안의 영은 영원하기 때문에 나는 영생하는 거예요. แม้ว่าร่างกายภายนอกของเราจะมาจากโอกลีดินแต่สิ่งที่ถูกบรรจุภายในคือจิตวิญญาณที่เป็นนิรันดร์ครับ 그런 걸 믿지 못하게 유대인들이 거짓말을 하는 거예요. คนยิวนะครับบอกว่าการฟื้นคืนพระชนม์นั้นเป็นเรื่องโกหก 부활을 자꾸 거짓말로 지어내는 조작을 부린 거예요. ดังนั้นแล้วพวกเขาเองจึงพยายามหาสิ่งต่างๆมาเพื่อบอกว่าการฟื้นคืนพระชนม์นั้นเป็นเรื่องโกหก 빈 무덤이 있는데 말이에요. เขาบอกว่าพวกที่ว่างเปล่านั้นไม่มีอยู่จริง 빈 무덤에 있다는 말은 그분이 살아났다는 증거 아니겠어요? การที่บอกว่าอุโมงค์ว่างเปล่านั้นไม่ได้เป็นหลักฐานนะครับว่าพระองค์ทรงพระชนม์อยู่ 이거는 지금 부정할 수가 빈 무덤 봤으니까 다 보고 있으니까. เพราะว่าในครั้งในอุโมงค์นั้นว่างเปล่าเราเห็นไม่ได้ 그래서 만드는 설이 기절설이요. ดังนั้นแล้วนะครับเขาจึงบอกว่านั่นคือการเขาเรียกว่า 우리가 สร้างหลักฐานเทียม 덜 죽여서 살아났다는 거죠. นั่นคือสิ่งที่พวกเขาพยายามเพื่อบิดเบือนครับ 그랬잖아요. 로마 군인이 죽은 거 확인하고 그냥 창으로 찔러서 완전히 죽은 거 확인시켜줬는데 말이에요. พระองค์นะครับได้ยืนยันแล้วก็พิสูจน์แล้วว่าพระเยซูคริสต์นั้นได้ตายอย่างแท้จริง 그래도 기절설이란 말은 그래도 살았다는 증거가 아니겠어요? ดังนั้นแล้วนะครับสิ่งที่เขาพูดนั้นก็ยืนยันว่าพระองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ 아니 그거 빈 무덤은 도난설이요. 도둑질에 간 거예요. แล้วเราก็ไม่เห็นใช่ไหมครับว่ามีโจรที่อยู่พระองค์ 이는 뭐예요? 도난했다는 거 빈 무덤이 있다는 게 확실한 거 아니겠어요? พูดง่ายๆครับเขาบอกว่าหอพระศพนั้นถูกขโมยการที่บอกว่าอุโมงค์ว่างเปล่านั้นก็หมายความว่าพระองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ 근데 시체는 훔쳐갈 때 세마포로 쌌는데 세마포는 놔두고 시체만 훔쳐갑니까? เวลาที่เราดูในเรื่องนี้นะครับก็คือว่าอะไรครับเขาพยายามจะหาเรื่องต่าง 그래서 성경엔 부활을 확실하게 말하기 위해서 세마포를 개껴두고 세마포가 거기 있었다니까 예수님은 안 계시고 ๆเป็นพระคัมภีร์ที่ยืนยันชัดเจนว่าพระเยซูคริสต์นั้นได้ทรงพระชนม์อยู่และฟื้นคืนพระชนม์จากความ 생각해봐요. 얼마나 징그럽겠어요. 세마포 풀어놓고 시체만 가져간다는 게 얼마나 징그럽겠어요. ท่านดูนะครับว่าในพระคัมภีร์นั้นมีหลักฐานหลายประการที่ยืนยันว่าพระองค์ทรงพระชนม์อยู่ 그러니까 말도 안 되는 소리 하는 거예요 지금. นั่นเป็นสิ่งที่พวกเขาพยายามที่จะ 또 사람들이 여기 봤다 저기 봤다니까 그 보긴 봤는데 환상이라는 거죠. แล้วเวลาที่บอกว่ามีเสายืนยันว่าเป็นพระเยซูอยู่นั่นเองนะครับเขาบอกว่าคนเหล่านี้เป็นภาพเพ้อฝัน 환상을 봐도 봤다는 증거 아니겠어요? แต่ว่าเวลาที่คนเหล่านั้นมองเห็นเขากับหลักฐานพยานเช่นกัน 도리어 이 설을 만들었는데 이게 더 확실하게 부활을 더 증거하게 된 거예요. นี่คือหลักฐานที่เขาพยายามที่จะสร้างขึ้นมาว่าพระเยซูไม่ได้ฟื้นคืนพระชนม์แต่ว่าที่จะยืนยันว่าพระองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ 아무리 사단의 머리가 빼어나도요 하나님 따라갈 수 없어요. ถ้าหากว่าหัวมันไม่แหลกนะครับไม่สามารถตามพระเยซูคริสต์ได้ 거짓이 참을 이길 수가 없는 거예요. ไม่มีความจริงแต่งเกินกว่าให้เกี่ยวกับประชาติ 부활의 증거가 뭐냐 이 말이야. แล้วหลักฐานพยานของการฟื้นคืนพระชนม์นี่คืออะไร 부활은 이미 예언된 사건이에요. การฟื้นคืนพระชนม์หรือเหตุการณ์การฟื้นคืนพระชนม์นั้นได้ถูกพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าแล้ว 구약 성경부터 얼마나 많이 예언했는지 몰라요. ในพระคัมภีร์เดิมนะครับได้พยากรณ์ถึงเรื่องนี้ไว้อย่างมากมาย 또 예수님도 예언하셨어요. ได้พยากรณ์ถึงพระเยซู 그럼 예언대로 그가 부활되는 것이 이게 성경 아니겠어요? แล้วพระคัมภีร์ไม่ใช่เหรอครับที่บอกว่าพระองค์นั้นฟื้นคืนพระชนม์ตามคำพยากรณ์ 그래서 성경대로 죽으시고 성경대로 살아나셨느니라 이 말이에요.
พระองค์ทรงตายพระชนม์ตามคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์และทรงฟื้นคืนพระชนม์ตามคำพยากรณ์ของคัมภีร์ด้วย 아니, 만약에 그게 부활이 안 됐다면 어떻게 해서 거짓말이 되는 거예요, 이게. และถ้าว่าพระองค์ไม่สามารถฟื้นคืนพระชนม์ได้มันจะกลายเป็นแต่คำหลอกลวง 그 예언이 다 거짓말이 되는 게 아니겠어요? แต่ว่าคำพยากรณ์เหล่านี้ไม่ได้คำหลอกลวงครับ 또 빈 무덤이 증거예요. และสิ่งที่เป็นหลักฐานพยานอีกอย่างหนึ่งก็คืออุโมงค์ที่ว่างเปล่า 자, 빈 무덤인데 분명히 무덤에 장사 지냈어요. แต่ว่าเห็นไหมครับว่าในอุโมงค์นั้นเคยเป็นหลุมฝัง 마가복음 15장 46절에 보니까 아리마대 요셉의 무덤에 예수님 장사 지냈어요. ในพระธรรมมาระโกบทที่15ข้อที่16นะครับเป็นหลุมศพของคนคนหนึ่ง 분명히 돌무덤에 예수님 안치하셨다니까요. ก็คือเป็นหลุมศพจริงๆเป็นหลุมฝังศพจริง 근데 부활하시니까 빈 무덤이 된 거예요. ๆแต่ว่าหลุมฝังศพนั้นว่างเปล่า 자, 무덤에 놓고 어떻게 했습니까? 여기 보니까 무덤에 놓고요. 빈 무덤에 놓고 원수들이 지켰어요. แล้วเกิดอะไรเกิดขึ้นครับเมื่ออุโมงค์นั้นว่างเปล่า 마태복음 27장 62절부터 66절에 보니까 이 무덤을 군인들이 지켰다니까요. ในที่นั้นนะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่17ข้อ62 66บอกว่านะครับทหารของโรมเนี่ยได้รักษาการที่นั่น 게다가 큰 돌문으로 무덤을 막았어요. 큰 돌문으로. แล้วที่ปากอุโมงค์นั้นเป็นอะไรครับหินก้อนใหญ่ปิดอยู่ 그 설에 의하면 돌문이 1.5톤은 된다고 하더라고요. เขาบอกว่าเป็นก้อนหินที่ต้องใช้คนจำนวนมากเพื่อที่จะเปิดปากทาง 그래서 여인들이 걱정된 게 그 문을 누가 옮겨줄 수 있겠느냐 걱정했던 거예요. ดังนั้นแล้วพวกสาวกที่เป็นผู้หญิงจึงกังวลใจว่าถ้าผู้หญิงเข้าไปหาพระสุ 거기다 돌문을 막고 거기다가 또 뭐였냐? 봉인하는 거, 임봉하는 거예요. แต่ว่าในวันที่พระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์นะครับอุโมงค์นั้นถูกเปิดออก 그 함부로 그 봉인한 건 뗄 수가 없는 거예요. เป็นหินที่แม้กระทั่งคนจำนวนมากครับไม่สามารถเคลื่อนได้จากเดิมออก 아니 그런 이 상황에서 어떻게 그 빈무덤이 될 수 있겠느냐 이 말이에요. เห็นไหมครับว่าในเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มันจะกลายเป็นอุโมงค์ที่ว่างเปล่าได้อย่างไรมีทั้งทหารมีทั้งก้อนหิน 그래서 찬송가에도 보니까 헛돼 지킴이 헛되네 말이요. 응? 그 봉함이 다 헛된 거예요. 아무리 봉하고 아무리 군인이 지켜도 돌문으로 막아도 그게 다 헛된 거예요. 부활은 막을 수가 없는 거예요. เหมือนในบทเพลงสรรเสริญนะครับบอกว่าแม้จะมีทหารแม้จะมีก้อนหินใหญ่แม้จะมีสิ่งต่างๆมากมายจะกลั่นประโยชน์เพราะไม่สามารถหยุดยั้งการยิงได้อยู่ 자, 그리고 이걸 본 사람이 증거한단 말이에요. แล้วใครครับที่เป็นหลักฐานพยานคือคนที่เห็นโผล่ 고린도서 15장 4절부터 8절에 보니까 여기 본 사람들이 쫙 나오고 있어요. ในพระธรรม1 โครินธ์ที่15ข้อที่8ข้อที่4ข้อที่8นะครับพูดถึงคนที่เห็นโผล่ 베드로 12제자 500여 명, 야고보 모든 사도 바울까지 다 봤어요. เปโตรสาวก12คนคน500คนยากอบและผู้เชื่อเปาโลด้วย 그러니까 보지 못하고 말하면 다 거짓말 아니겠어요? เพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่เห็นแต่เขาพูดนั่นหมายความว่าอะไรครับก็เป็นพยานเท็จ 보았다는 게 확실한 증거가 된 거예요. แต่ว่าเขาเป็นหลักฐานพยานว่าเขาเห็นพระเยซูคริสต์จริง 만약에 부활이 없다 하면 어떻게 되겠어요? ๆในทางกลับกันครับถ้าเกิดการฟื้นคืนพระชนม์ไม่มีจะเป็นยังไงครับ 고린도전서 15장 17절에 보니까 우리의 믿음이 다 헛것이라 그랬어요. บอกว่าในพระธรรม1 โครินธ์บทที่15ข้อ17ความเชื่อของเราเป็นความเชื่อที่น่าสงสารที่สุดเปล่าประโยชน์ที่สุดครับ 아니 예수는 그리스도라는 믿음이 있는데 부활 안 되면 그 믿음이 헛거예요. เราเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ผู้ทรงฟื้นคืนพระชนม์แต่ถ้าพระองค์ไม่ได้ฟื้นคืนพระชนม์จริงๆแล้วความเชื่อนี้เปล่าประโยชน์ 그러니까 예수가 그리스도라는 사실을 믿은 것이 헛되지 않은 것이 뭐냐? 부활 때문에 헛되지 않은 거예요. และการที่เราบอกว่าเราเองไม่ได้เชื่อแบบโรแมนแรงไม่เชื่อแบบเปล่าประโยชน์
คือเชื่อในพระเยซูคริสต์ที่เป็นแบบไหนครับที่ทรง 자 พระชนอยู่ครับ 이 부활하신 주님이 초대교회에 부활하신 주님이 능력으로 나타났다니까. และพระเยซูคริสต์ที่ทรงฟื้นคือพระชนนี้พระองค์ได้ถูกปรากฏที่ไหนครับที่อำนาจของพระองค์ปรากฏ 부활하셔서 그분은 보좌로 가셨어요. โลกทรงฟื้นคือพระชนและประทับอยู่บัลลังก์ 보좌에 계신 그분이 모든 믿는 자 안에서 성령으로 역사하신 거예요. พระองค์ผู้ทรงประทับอยู่บัลลังก์พระองค์ทรงกระทำทุกอย่างผ่านจากอำนาจโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 여러분 사도행전 2장 1절부터 47절에 보게 되면 초대교회 역사가 일어난 거예요 이게. เห็นไหมครับว่าในพระธรรมกิจการบทที่2ข้อที่1-47นั่นคือการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์เกิดขึ้น 여기 사도행전 2장에는요 부활하셔서 보좌에 계셨고 보좌에 계신 그 그리스도께서 역사하신 거예요. ในกิจการบทที่2เราเห็นว่าพระเยซูที่ฟื้นคืนพระชนม์พระองค์ทรงประทับอยู่ที่บัลลังก์ของพระองค์และทรงกระทำการผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ 베드로의 설교가 뭐냐? 부활하신 그리스도를 증거하는 설교였다 이 말이에요. และที่เปโตรได้เทศนาสั่งสอนก็คือเทศนาสั่งสอนเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ที่ทรงฟื้นคืนพระชนม์ครับ 만약에 부활이 되지 않은 설교를 한다 베드로가 부활 없는 설교한다 그건 종교 강론이요. ถ้าหากว่าสิ่งที่เปโตรนั้นได้เทศนาสั่งสอนคือการฟื้นคืนพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์ไม่มีจริงเขาก็กลายเป็นแค่นักศาสนาเคลื่อนไหวศาสนา 여러분 유대 종교의 강론이 얼마나 훌륭합니까? ท่านรู้ไหมว่าคนที่จะเคลื่อนไหวศาสนาเป็นคนยิวนั่นคือต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่า 아니 불교 강론이 얼마나 훌륭하냐고요. เหมือนกับคนที่เป็นศาสดาของศาสนาพุทธนะครับเขาเป็นคนที่ 근데 เก่ง 아시아요. ขนาดไหน 아무리 훌륭한 강론이라도 사단은 꺾을 수 없는 거예요. แต่ว่าไม่ว่าเขาจะเก่งหรือเขามีความสามารถมากขนาดไหนเขาไม่สามารถทำลายพื้นที่ของซาตานได้ 그러니까 살아계신 그리스도기 때문에 사단이 무너지는 거예요. เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงพระชนม์อยู่อำนาจของซาตานจึงถูกทำลาย 여러분 이 일로 인해서 사도행전 2장 37절부터 42절까지 보게 되면 초대교회 막 역사가 일어났다니까. พอรู้เห็นนี้เมื่อท่านดูในกิจการบทที่2ข้อ37-42เราจะเห็นการทำงานของพระเจ้าเกิดขึ้น 베드로의 설교를 듣고 마음에 찔려 회개 운동이 났어요. เมื่อเขาทำการปฏิบัติของพระองค์เปโตรลุกขึ้นแล้วทำให้คนแปลกปราบใจการตัดใจนั้นเกิดขึ้น 성령이 들어가야 회개의 역사가 나는 거예요. นั่นคือพระวิญญาณของพระเจ้าที่เข้าไปในใจคนแล้วทำให้เกิดการตั้งใจใหม่ 그러니까 어찌할꼬 하니까 주 예수를 믿어라 회개하고 예수를 믿어라 나온 거예요. จึงเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นว่าเมื่อท่านตั้งใจไปแล้วจงเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ 이때요. 그들은 사도들이 가르치는 그 말씀을 가지고요. 집에 있든지 성전에 있든지 그것 가지고 누리고 살았다니까요. และเขาตอนนั้นเกิดสิ่งไหนเกิดขึ้นเขาก็เอาคำสอนของอัครทูตเหล่านั้นที่สอนไปขึ้นไว้ที่บ้านของเขาทำงานของเขาในที่ที่เขาอยู่กัน 사도들이 전달하는 말씀은요. 그리스도께서 죽으시고 부활하신 그 복음을 말했던 거예요. แล้วสิ่งที่อัครทูตเหล่านั้นได้เคลื่อนไหวให้กับพระองค์คืออะไรครับพระเยซูองค์นี้ทรงเป็นพระคริสต์ทรงวางพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์ของเรา 자, 이제 우리 마지막 네 번째 뭐냐? 부활의 결과는 어떻게 됐느냐 이 말이죠. และสุดท้ายนะครับเราจะไปดูว่าผลลัพธ์ของการฟื้นคืนพระชนม์คืออะไร 사도행전 2장 17절에 보니까 미리 보인 거예요. 미리 보여. โอ้นะครับในพระธรรมกิจการบทที่2ข้อที่17นะครับ 뭐 예언하고 환상을 보고 꿈을 보고 다 미리 보인다니까 부활은. เพราะฉะนั้นแล้วการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์นะครับเกิดขึ้นมาเพื่อให้เราเองเป็นไปตามถ้อยคำพระองค์ 여러분 부활하신 그리스도 내 안에 계시면 우린 미리 보여. 다 보여. 미래가 다 보여요. ดังนั้นแล้วนะครับการที่พระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์เพื่อเรานั้นเป็นการรับรองอนาคตของเรา 가장 멀리 보는 건 천국이 보여요. และเรามองไปไกลขนาดไหนครับมองไปไกลถึงแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ 왜냐? 부활하신 영이 천국으로 끌고 갈 거니까. เพราะว่าการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์เราเชื่อจะไปยังแผ่นดินสวรรค์ 그리고 237 나라가 보여요. แล้วเห็นสิ่งไหนอีกครับเราเห็น
내 안에 계신 부활은요, 237 나라 세계 모든 민족으로 우리 끌고 갈 것이니까. โรคฟื้นคืนพระเจ้าที่อยู่ในข้ามโรคจะนำข้ามโลกสู่237 ประเทศ 그러니까 우리가 거길 보고 비전도 있고 꿈도 있는 거예요. เพราะว่าเมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วเราจะเห็นฤทธิ์ของพระเจ้าและจะเห็นความฝันที่เราควรจะใฝ่ฝัน 그리도 안에 있는 사람은요, 미리 보기 때문에 우리는 꿈과 비전이 있는 거예요. คนที่อยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เป็นคนที่เขาเห็นล่วงหน้าครับทำให้เขาเห็นฤทธิ์และความฝัน 로마서 1장 2절부터 4절에 보니까 그가 예수는 그리스도라는 증거가 확실하게 같아요. ในพระธรรมโรมบทที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 4 พูดถึงอะไรครับหลักฐานพยานที่ทำให้เรามั่นใจว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ 1장 2절에 이 복음은 곧 예수 그리스도시라. ในข้อที่ 2 บอกว่าและพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ 왜냐? 죽으시고 부활하셔서 우리에게 증거를 보였다 이 말이에요. เพราะว่ามีหลักฐานพยานว่าพระองค์ทรงไว้พระชนและฟื้นคืนพระชน 보세요. 에베소서 1장 19절부터 20절에 보니까 이게 그리스도는 능력이라는 증거를 보여준 거예요. ต่อไปครับในเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 19 ถึง 20 บอกว่านะครับที่อำนาจของพระเยซูคริสต์ที่ปรากฏแก่เราทั้งหลาย 예? 죽은 자를 살리시고 우편에 앉으시는 그 능력을 보여주신 거예요. เราเห็นในอำนาจใดครับก็คือท่ามกลางที่ตายกับฟื้นคืนพระชนและประทับอยู่บนที่ 있잖아요. 생각해봐요. 어떻게 죽은 자를 살려가지고 보좌 우편에까지 앉히시냐고요. พวกเราคิดนะครับว่าตายไปแล้วจะฟื้นคืนได้อย่างไรและอยู่ที่เบื้องขวาที่พระบัณฑิต 그리고 빌립보서 3장 21절에 보니까 만물을 복종케 하는 그 이름이요. ในฟิลิปปีบทที่ 3 ข้อที่ 21 เกิดพระนามเดียวที่ทุกสิ่งจะต้องกราบนมัสการกัน 지금도 그리스도의 이름은요. 만물을 전부 복종시키게 만들어요. ในเวลานี้เช่นเดียวกันทุกสิ่งที่ทรงสร้างจะเชื่อฟังพระนามเดียวคือพระนามของพระเยซูคริสต์ 아니 그리스도의 이름은요. 태양도 달도 멈추게 하는 게 능력이요. ด้วยอำนาจในพระนามพระเยซูคริสต์นั้นแม้กระทั่งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จะต้องเชื่อฟัง 아니 그리스도가 보여주셨잖아요. เพราะว่าพระองค์ทรงอยู่แล้ว 풍랑이는 바다에서 보여주셨잖아요. เห็นไหมครับว่าแม้กระทั่งพายุก็ 바다야 잔잔하라 명령 내리니까 그 풍랑이던 바다가 잔잔해졌잖아요. ตอนที่เกิดลมพายุในขณะที่มันอยู่ในเรือพระองค์สั่งว่าจงเงียบสงบแม้กระทั่งลมพายุก็เชื่อฟังพระองค์ 우리는 그 부활하신 그리스도의 이름이 있기 때문에 우리도 정복할 수 있는 거예요. เช่นเดียวกันครับเพราะว่าเรามีพระนามของผู้ที่ฟื้นคืนพระชนนั้นอยู่กับเราเราจึงครอบครอง 그러니까 이걸 모르니까 만물의 종이 돼가지고 우상 딴지를 섬기고 있는 거예요. เพราะว่าเราไม่รู้จักสิ่งนี้ดังนั้นเราจึงอยู่ภายใต้สิ่งทรงสร้างของพระเจ้าเราจึงกราบไหว้สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างมา 아니 태양과 달은 하나님의 영광에서 우리가 누릴 축복이지 거기다 왜 절하고 빕니까? ทั้งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เราถูกสร้างมาเพื่อเราชื่นชมยินดีในพระเจ้าที่สร้างสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เพื่อเรากราบไหว้สิ่งเหล่านั้น 우린 자연을 통해서 복음을 누리고 복음을 증거하는 축복이 돼야 되지. 왜 자연 앞에 빌고 절합니까? ทำไมนะครับธรรมชาติที่พระเจ้าให้เราจะต้องกราบไหว้สิ่งเหล่านั้นเดี๋ยวติดภายใต้เสือทั้งที่พระเจ้าสร้างมาเพื่อชื่นชมยินดีในพระองค์ 그게 사단의 작품이요. เพราะนั่นคือผลงานของซาตานครับ 우린 그리스도의 이름으로 이 모든 작품을 해결해 오리고 진짜 하나님께 영광 돌려야 돼요. ดังนั้นแล้วในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เราจะต้องทำลายสิ่งที่เป็นผลงานของซาตานเหล่านั้น 13장 8절에 보니까 그리스도는 어제나 오늘이나 영원하신 그리스도다 이 말이에요. ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 13 ข้อที่ 8 นะครับพูดถึงว่าไม่ว่าจะเป็นวันนี้และสืบไปก็ยังทรงเป็นพระคริสต์ของเราอยู่เดิม 그래서 우리는 그리스도 안에서 모든 거 다 누릴 수 있는 거예요. ดังนั้นเมื่อเราอยู่ในพระคริสต์แล้วเราจะชื่นชมยินดีได้ในทุกสิ่งครับ 자, 그렇다면 이젠 결론을 맺겠습니다. เราจะเข้าสู่บทสรุปกันนะครับ 그리스도는 지금도 살아계신 그리스도입니다. พระคริสต์ยังทรงเป็นพระคริสต์ที่ยังทรงพระชนอยู่ในเวลานี้ 그러니까 사도행전 1장 1절에는 부활하신 그리스도라니까요. ในพระธรรมกิจการบทที่ 1 ข้อที่ 1 คือพระคริสต์ที่ยังทรงพระชนอยู่ครับ 감람산에 계시던 그리스도라니까요. ค
คือพระคริสต์ที่อยู่บนภูเขาคนละบนท่าน 그 그리스도를 붙잡으면 하나님 나라가 임하게 돼 있어요. แล้วถ้าเรายึดพระคริสต์และแผ่นดินของพระเจ้านั้นตั้งอยู่ในเรา 그러면 능력이 임하게 되는 거예요. แล้วอำนาจของพระเจ้าจะอยู่ในเรา 땅 끝까지 증거할 능력이 되는 จ 거예요. นเป็นฤทธิ์อำนาจที่จะให้เราสามารถเป็นพยานฝ่ายพระองค์จนสุดปลายไปถึงโลกได้ 이게 우리가 지금 붙잡을 근본이요, 기본이요, 기초요. สิ่งนี้ที่เรากำลังยึดไว้อยู่มันเป็นรากฐานเป็นพื้นฐานและเป็น 그러니까 부활하신 그리스도를 붙잡는 게 모든 것의 근본이고 기본이고 기초라니까요. เพราะว่าพระคริสต์ที่พื้นคือพระชนนั้นพระองค์เป็นรากฐานของทุกสิ่งเป็นพื้นฐานทุกสิ่งและเป็นต้นของทุกอย่างครับ 그래서 이게 오직 율성 재창조라는 거예요. เราจะมีประสบการณ์ในช่วงนั้นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครและการสวย 우린 이걸 가지고 오랜 세상을 살려야 되는 거예요. เมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้มั่นใจเราจึงสามารถกอบกู้รูปนี้ได้ครับ 태국에 있는 모든 우리 주의 종들 사역자들 이거 붙잡고 태국 현장 살려야 돼요. ขอให้ผู้รับใช้ของพระเจ้าที่จิตยึดในสิ่งนี้แล้วออกไปกอบกู้ทุกนาประเทศไทยทันครับ 여러분 태국을 넘어 237 5천 종족 살려야 돼요. ไม่เพียงแต่ประเทศไทยให้ก้าวข้ามเพื่อได้ทุกคนในประเทศจะถูกช่วยกู้ด้วย 하나님의 관심은 살리는 거예요. ความสนใจของพระเจ้าคือการช่วยกู้ครับ 죽을 사람 살려야 돼요. คือการช่วยกู้คนที่ตายให้รอด 상처받은 사람 치유해야 돼요. คือการเยียวยาคนที่เต็มไปด้วยรอยบาด 그러니까 모르니까 상처 주고 죽이는 일을 한다니까요. เพราะว่าเราไม่รู้ครับเราจึงเป็นคนที่เหมือนกับคนที่ตายแล้วเต็มไปด้วย 그건 사탄의 일이요. นั่นคือการงานของซาตาน 우리는 그리스도의 일을 해야 돼요. แต่ว่าเราจะต้องทำงานของพระคริสต์ 이게 근본의 일이요. นี่คืองานที่เป็นพื้นฐานของพวกเราทุกคน 근본만 살리면 다 살아나요. เพียงแต่เราจะช่วยกู้พื้นฐานทุกอย่างก็จะถูกช่วยกู้ครับ 지금부터 태국 현장에 사단 꺾는 일을 하셔야 돼. ดังนั้นเวลานี้สิ่งที่เราต้องทำคือทำลายอำนาจของซาตานในประเทศไทย 죄로 인한 재앙을 꺾는 일을 해야 돼요. งานการงานของเราก็คืออะไรครับหยุดยั้งและทำลายแห่งนี้นะและภัยพิบัติที่เกิดขึ้น 불신 속에 지옥 배경을 꺾는 일을 해야 돼요. เราจะต้องทำลายนรกที่เป็นพื้นหลังหรือเป็นภูมิหลังของผู้ที่เชื่อกัน 우리의 일이 근본이고요. เพราะว่านั่นก็คือรากฐานหรือรากเหง้าหรือพื้นฐานของเรา 이게 꺾어지면 다 살아나요. ถ้าว่าสิ่งนี้ถูกทำลายทุกคนก็จะถูกช่วยกู้กัน 자, 오늘 세 강의 여러분들 말씀 들었습니다. วันนี้เราจบแล้วนะครับสำหรับ3การเทศน์ 말씀 들은 것도 중요하지만 들은 말씀이 얼만큼 내게서 실천되느냐, 실행되느냐가 중요한 거예요. การฟังถ้อยคำของพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญครับแต่ว่าถ้อยคำที่เราฟังจะกลายเป็นของฉันจะกลายเป็นธรรมชาติชีวิตของฉัน 여러분 이 현장에서 적용되고 쓰는 메시지가 돼야 돼요. ขอให้เป็นถ้อยคำที่ท่านจะไปใช้ในทุกนาครับ 노트에만 담아두지 말고 말씀 가지고 현장에서 누리고 쓸 수 있는 말씀이 돼야 돼요. ขอให้เป็นถ้อยคำที่ไม่ใช่แค่อยู่ในโน้ตของเราเป็นถ้อยคำที่ถูกใช้เคลื่อนไหวในทุกนาและกอบกู้ทุกนา 하나님 아버지 감사합니다. พระเจ้าพระบิดาเราขอพระคุณพระองค์ 오늘도 저에게 귀한 시간 주셔서 말씀 전하고 듣게 하시니 감사합니다. พระองค์ทรงให้ทุกเวลาสำคัญที่เราเองได้ฟังให้คำและเป็นจอยถ้อยคำพระองค์ขอบคุณพระองค์ 오늘 말씀이 나를 살리고 우리 현장을 살리고 나라와 세계를 살리는 말씀으로 역사해 주옵소서. ขอพระองค์ทรงโปรดกระทำการให้ถ้อยคำวันนี้ที่เราได้ฟังและเป็นถ้อยคำที่ช่วยกู้เราช่วยทุกนาทั้งประเทศของเรา 태국 현장의 선교사님 중심으로 모든 주의 종과 제자들이 원뉴스 되어서 태국 현장을 넘어 237나 살릴 주역이 되게 하여 주옵소서. ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาในท่ามกลางผู้รับใช้ของประเทศไทยองค์พระองค์จะการให้เขาเป็นหนึ่งเดียวกันและมากกว่าประเทศไทยเข้าไปถึง237ประเทศ
이를 위해서 헌신하는 모든 교회와 주의 종들에게 함께하여 주옵소서. ขอพระองค์ทรงอยู่เหนือคริสตจักรและผู้ที่ตัวรับใช้พระองค์ 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 ในเวลานี้โดยพระคุณความรักของ 아버지 하나님의 크신 사랑과 และความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระบิดา 성령의 인도 역사 충만하심이 โดยการเต็มล้นและการทำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 여기에 함께하는 모든 주의 자녀들 위해 ดูเหนือลูกของพระองค์และผู้รับใช้พระองค์ที่มีทุกคน 섬기는 교회와 가정과 후대 위에 อยู่เหนือคริสตจักรครอบครัวและสายตระกูลที่อยู่ที่ตัวรับใช้พระองค์ 이제로부터 영혼까지 함께할지어다. 아멘. ตั้งแต่เวลานี้จนนิรันดร์กาลในนามพระเยซูคริสต์อาเมน